เตารีดยี่ห้อทีฟาวนะครับผมอาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับผมเครื่องเปิดติดปกตินะครับผมแต่ไอน้ำไม่ออกนะครับผมเราจะทำการเทสเครื่องนะครับเทน้ำลงในแทงน้ำพอประมาณนะครับใช้สำหรับรองเครื่องนะครับผมใส่แทงน้ำเข้าที่ให้เรียบร้อยครับผมจากนั้นนะครับผมทำการเสียบปลั๊กนะครับผมเปิดสวิตช์นะครับผมที่ตัวเครื่องนะครับผมลองกดปรับดูนะครับผมตอนนี้เราทำการเปิดเครื่อง 4-5 นาทีนะครับผมแต่เครื่องยังกระพริบอยู่นะครับยังไม่พร้อมใช้งานเลยนะครับผมสังเกตตรงไฟนะครับผมเราจะทำการวัดอุณหภูมิที่ตัวหน้าเตานะครับผมที่190 องศานะครับผมอุณหภูมิโดยประมาณนะครับผมทำการถอดปลั๊กนะครับผมทิ้งเครื่องให้เย็นก่อนนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับผมแล้วจะทำการเทสเพื่อหาสาเหตุอาการเสียนะครับผมเมื่อเครื่องหายร้อนเนี่ยนะครับผมจะทำการถอดปุ่มนะครับด้านข้างของหม้อต้มนะครับผมเป็นปุ่มดีคีนนะครับผมเป็นตัวดักตะกันนะครับผมเทน้ำออกจากหม้อต้มนะครับผมตัวนี้มีน้ำในหม้อต้มนะครับผมจากนั้นทำการเสียบปลั๊กนะครับผมแล้วก็เปิดเครื่องนะครับผมรอสักพักหนึ่งนะครับผมลองเอามือสัมผัสที่ตัวหม้อต้มดูนะครับผมหม้อต้มไม่มีความร้อนเลยนะครับผมอุ่นก็ไม่อุ่นเลยนะครับผมเราจะทำการวัดอุณหภูมิที่ตัวหน้าเตานะครับผมอยู่ที่150 องศานะครับเราจะวัดในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมแค่27 องศานะครับผมหม้อต้มไม่สามารถต้มน้ำให้เดือดได้นะครับแค่27 องศานะครับผมเราจะทำการคว่ำเครื่องนะครับผมและถอดน็อตนะครับผมเพื่อซ่อมด้านในของตัวเครื่องนะครับผมเพื่อเราจะได้วัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมว่ามีไฟมาเลี้ยงหรือเปล่านะครับอุปกรณ์ข้างในของตัวเครื่องนะครับผมเทอร์มินอลฟิลนะครับผมตัวแรกนะครับตัวที่2นะครับปั๊มน้ำนะครับผมตัวที่3ครับ NTC ครับตัวที่4นะครับที่วงไว้นะครับหม้อต้มทั้งชุดนะครับตัวที่5นะครับคืออิเล็กโทรวาลนะครับผมอยู่ด้านล่างนะครับตัวที่6นะครับผมคือบอร์ดนะครับผมตัวที่7นะครับผมคือตัวโทโมสตัตนะครับผมเราจะตั้งมิเตอร์อยู่ที่250 โวลต์ AC นะครับผมเราจะวัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับผมเราจะทำการเสียบปลั๊กนะครับผมและเปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องนะครับผมในวัดที่ขาฮีตเตอร์นะครับ2ขานะครับตามภาพที่วงไว้นะครับผมตำแหน่งวัดนะครับตัวนี้มีไฟมาเลี้ยงนะครับผมแต่ฮีตเตอร์ไม่ร้อนนะครับฮีตเตอร์น่าจะขาดนะครับผมทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับผมเราจะตั้งมิเตอร์อยู่ที่คูณ 10K นะครับเพื่อวัดในส่วนของตัวความต้านทานของฮีตเตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่มีความต้านทานหรือเปล่านะครับตัวนี้วัดไม่ขึ้นนะครับผมในส่วนนี้ตัวฮีตเตอร์ขาดเลยนะครับผมไม่สามารถต้มน้ำได้นะครับอะไรเสียฮีตเตอร์1ชิ้นเนี่ยนะครับผมจะทำการวัดอะไรต่างๆนะครับผมเพื่อใช้ประกอบเป็นข้อมูลในการซ่อมนะครับผมถอดในส่วนของตัวอิเล็กโทรวาลนะครับผมตั้งมิเตอร์คูณ 10K นะครับผมวัด2ขั้วนะครับผมถ้าอิเล็กโทรวาลดีคอยดีนะครับผมจะต้องวัดขึ้นนะครับแต่ถ้าคอยเสียจะไม่ขึ้นนะครับผมตัวนี้คอยดีนะครับวัดขึ้นนะครับผมวัดเทียบกับกาวนะครับผมถ้าดีเข็มมิเตอร์จะต้องไม่ขึ้นนะครับวัดในส่วนของตัว NTC นะครับผมข้างหม้อต้มนะครับผมสายมิเตอร์ดิจิตอลนะครับผมอุณหภูมิในห้องปกตินะครับผมเวลาวัดนะครับผม2ขั้วนะครับจะอยู่ที่ 78K นะครับผมคือค่าปกตินะครับตั้งมิเตอร์อยู่ที่คูณ1นะครับผมเราจะวัดในส่วนของตัวเทอร์มินอลฟิลนะครับผมถ้าเทอร์มินอลฟิลดีจะต้องขึ้นนะครับตัวนี้ขึ้นนะครับผมถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าเสียนะครับ
วัดในส่วนของตัวโทโมสตัตนะครับผมตัวนี้ขึ้นนะครับแต่ถ้าวัดไม่ขึ้นแสดงว่าเสียนะครับผมเราจะทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมถอดสายปั๊มน้ำออกจากวงจรครับผมถอดสายออกจากตัวฮีตเตอร์ครับผมถอดสาย NTC ออกนะครับผม2 เส้นนะครับผมถอดสายกาวออกครับผมถอดสายแพร่ออกจากบอร์ดนะครับผมถอดสายไฟนะครับผมที่ต่อมาที่อินเทอร์วาลออกนะครับผมถอดตัวข้อต่อนะครับผมกับวาล์วนะครับออกก่อนนะครับผมถอดข้อต่อนะครับผมที่ต่อไปยังปั๊มตัวเล็กนะครับออกก่อนนะครับผมจากนั้นถอดในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับผมออกจากตัวโครงนะครับผมนำหม้อต้มออกจากส่วนของโครงนะครับผมลูกยางสีดำครับผมถอดออกครับเราจะทำการแกะในส่วนของตัวแคมด็อกสายนะครับผมใส่ไขควงแบนนะครับผมแยกครับตรงรูนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆถางนะครับผมซ้ายขวานะครับผมจนทำให้ท่อน้ำหลวมนะครับผมตามภาพนะครับผมสายครีมจิ้งจกนะครับผมสอดเข้าไปตรงรูนะครับผมแล้วดึงถอยดังนะครับผมจากนั้นใส่ไขควงแบนนะครับผมดันท่อยางออกจากหม้อต้มนะครับให้ทำการถอดวาล์วนะครับผมใส่ไขควงนะครับแย่เข้าไปในรูนะครับผมระหว่างคอยน้ำกับวาล์วนะครับผมให้ทำการหมุนนะครับตามภาพนะครับผมเราจะใช้วาล์วตัวเดิมนะครับผมตัวนี้คือหม้อต้มตัวใหม่นะครับผมที่เราสั่งซื้อมาจากบริษัทนะครับผมเราจะทำการวัดเปรียบเทียบนะครับระหว่างหม้อต้มตัวใหม่กับตัวเก่านะครับตั้งมิเตอร์อยู่ที่คูณ 10K นะครับผมเราจะวัดในส่วนของตัวหม้อต้มตัวเก่าก่อนนะครับวัดในส่วนของฮีเตอร์นะครับตัวนี้เข็มไม่ขึ้นนะครับฮีเตอร์ขาดเนี่ยนะครับผมวัดในส่วนของตัวดีนะครับผมตัวนี้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับจะขึ้นนะครับผมเราหยอดกาวนะครับผมของกาวล็อกเกลียวนะครับผมจะใส่วาล์วน้ำครับเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมนำวาล์วน้ำเข้าในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมทำการหมุนนะครับให้แน่นนะครับผมจากนั้นเราจะใส่ในส่วนของตัวท่อน้ำจากปั๊มนะครับเข้าในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมใส่ในส่วนของตัวแคมล็อกสายนะครับผมใส่ครีมจิ้งจกนะครับดันเข้าไปนะครับผมจัดสายเข้าที่อีกรอบหนึ่งนะครับผมสายครีมหนีบนะครับผมหนีบให้แน่นนะครับผมจัดอีกรอบหนึ่งครับผมทำในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมเข้าในส่วนของตัวชุดโครงบนนะครับผมไถ่ท่อยางดำก่อนนะครับผมน้ำปั๊มครับผมเข้าในส่วนของตัววงจรนะครับผมกดให้แน่นนะครับผมจ
อย่างนั้นใส่สายนะครับผมใส่ข้อต่อวาล์วนะครับผมข้อต่อปั๊มตัวเล็กครับผมใส่สายแพรนะครับผมที่บอร์ดนะครับตามด้วยใส่กาวนะครับผมใส่สายอิเล็กโทรวาล์วนะครับผมไฟเบี่ยงอิเล็กโทรวาล์วนะครับใส่สายปั๊มน้ำนะครับผมจากนั้นใส่สายฮีตเตอร์นะครับผมไฟมะเร็งฮีตเตอร์นะครับสาย NTC นะครับผม2 เส้นนะครับสายฮีตเตอร์ครับอีกเส้นหนึ่งครับผมจัดสายให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนประกอบนะครับทำการประกอบฐานล่างนะครับผมขันน็อตข้างบน1 ตัวนะครับผมตรงกลาง2 ตัวนะครับสายขัวนะครับด้านข้างอีก2 ตัวนะครับผมสายขัวนะครับด้านล่างนะครับผมอีก1 ตัวนะครับผมจะทำการพลิกเครื่องนะครับผมให้ทำการเทสเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับผมทำการเสียบปลั๊กนะครับผมเปิดปุ่ม power นะครับผมตัวนี้เราจะยังไม่ใส่ในส่วนของปุ่มรีคีนนะครับผมเพราะเราจะเทสในระบบน้ำนะครับว่าน้ำร้อนหรือเปล่านะครับผมสักพักหนึ่งจะได้ยินเสียงปั๊บนะครับมีน้ำออกมานะครับผมมีควันด้วยนะครับผมน้ำร้อนครับทำการใส่ปุ่มนะครับผมปุ่มรีคีนนะครับผมปิดจุกหม้อต้มให้เรียบร้อยนะครับให้แน่นนะครับผมทำการเทสเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับผมเสียบปลั๊กนะครับผมเปิดเครื่องนะครับเมื่อเครื่องพร้อมใช้งานนะครับผมเราจะลองกดปุ่มจ่ายไอ้น้ำดูนะครับตัวนี้ไอ้น้ำออกปกตินะครับผมสรุปอาการเสียนะครับผมของเตารีดยี่ห้อทีฟาวนะครับผมอาการไฟเข้าปกตินะครับผมแต่ไอ้น้ำไม่ออกนะครับผมมีอะไรเสีย1 ชิ้นนะครับผมคือในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมเสียในลักษณะนะครับผมตัวฮีตเตอร์ขาดนะครับผมไม่สามารถต้มน้ำได้นะครับผมขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับขอบคุณมากๆครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ